ดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทำเค้กในรูปฟักทองกันครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะทำการเปิดฝาฟักทองออกในบริเวณนี้ใช้มีดจิ้มลงไปแบบนี้ครับเสร็จแล้วเราจะทำการคว้านเม็ดด้านในออกให้หมดนะครับเราก็จะทำกับลูกต่อๆไปด้วยนะครับทำจนหมดครับในส่วนของฝาเนี่ยเอาเม็ดออกให้หมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาไปต้มเอาเฉพาะเนื้อมันครับเอาไปต้มให้นิ่มนะครับในระหว่างที่เราต้มฟักทองอยู่นะครับเราจะเอาตัวลูกฟักทองที่เราควานไว้เรียบร้อยเนี่ยห่อฟอยล์แล้วก็เข้าอบรอไว้ก่อนเลยครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะแยกไข่นะครับวันนี้เราใช้ไข่เบอร์2 3 ฟองครับไข่แดงครับฟักทองที่เราต้มไว้นะครับกลิ่นนมสดหรือกลิ่นวานิลาก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบครับน้ำมันพืช45 กรัมครับฟักทองเนี่ยถ้าเราชอบใส่เยอะเนี่ยเราสามารถใส่เป็นเต๋าที่หลังได้นะครับส่วนแรกเนี่ยถ้าเราจะผสมเนี่ยประมาณ 45-50 กรัมนะครับแป้งเค้กครับร่อนลงไปครับวันนี้ผมชั่งแป้งเค้กมา80 กรัมครับตอนนี้เราก็จะมาตีในส่วนของไข่ขาวนะครับน้ำตาลทรายเนี่ยวันนี้เราชั่งมา90 กรัมนะครับแล้วก็มีเกลือประมาณครึ่งช้อนชาครับค่อยๆทยอยใส่นะครับช่วงนี้ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ เสียงเขาค่อนข้างดังครับ
แบ่งส่วนลงมาสัก1/3นะครับผสมลงไปในฟักทองครับเอาเทย้อนลงไปในมือแรงนะครับสูตรนี้เนี่ยพอเราตะล่อมเข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่ลงไปในลูกฟักทองที่เราอบไว้นะครับ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถอบเค้กฟักทองในลูกฟักทองทั้งลูกเนี่ยแล้วสุกทั่วได้ ถ้าเราใส่ฟักทองพร้อมกับเนื้อเค้กตอนดิบๆเลยเนี่ยถ้าเราไม่อบก่อนเนี่ยรับประกันว่าเค้กไม่สุกครับเดี๋ยวเราเอาไปเทใส่ลูกฟักทองที่เราเตรียมไว้ในเตาอบกันครับนะครับฟักทองที่เราอบไว้เนี่ยข้างในร้อนจี๋เลยนะครับใส่ไม่ต้องเต็มมากนะครับเดี๋ยวเวลาเขาฟูขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาพอดีขอบเองเอาเข้าอบต่อนะครับเขย่านิดนึงให้เขาแนบกับภายในให้เรียบร้อยครับผมเข้าอบต่อเลยครับอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวอบต่ออีก15 นาทีนะครับค่อยๆดูครับจนกว่ามันจะสุกทั่วถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เนี่ยเราจะลองท็อปปิ้งง่ายๆนะครับฝอยทองครับเดี๋ยวลูกนี้เดี๋ยวเราจะลองผ่าดูนะครับก็ยังไม่ต้องใส่เดี๋ยวเรามาผ่าดูครับขอลองชิมหน่อยนะครับสุกนุ่มมากครับ